เมื่อเราเดินเข้าไปในร้านเสื้อผ้าสักร้านคุณจะเห็นหุ่นโชว์เสื้อยืนเรียงรายอยู่เต็มไปหมดแต่เคยสังเกตไหมว่าพวกมันยืนนิ่งๆเฉยๆแต่กลับทำให้เรารู้สึกเหมือนมีคนกำลังจ้องอยู่และสิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือเจ้าหุ่นเหล่านี้เคยเป็นมนุษย์จริงๆมาก่อนไม่ใช่ในความหมายเหนือธรรมชาตินะแต่คือเคยถูกสร้างขึ้นจากร่างของมนุษย์จริงๆเลยต่างหากถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนในยุคที่ยังไม่มีห้างยังไม่มีหน้าร้านหรูการตัดเสื้อผ้าคือศิลปะล้วนๆไม่มีหุ่นไม่มีโมเดลไม่มีแบบจำลองมีแต่ช่างตัดเสื้อกับลูกค้าตัวจริงเท่านั้นเวลาจะออกแบบชุดสักชุดเขาต้องให้ลูกค้ามายืนให้วัดทุกครั้งซึ่งลูกค้าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนขุนนางชาววังพวกคนรวยที่ไม่มีเวลามายืนให้วัดตัวบ่อยๆช่างตัดเสื้อเลยคิดขึ้นมาได้ว่าถ้าเราทำร่างจำลองของลูกค้าขึ้นมาไว้ที่ร้านล่ะจะได้ลองชุดได้เลยไม่ต้องรอคนจริงๆมาเขาเลยเริ่มเอาผ้ากับฟางมาปั้นเป็นรูปร่างคนบางคนใช้ไม้แกะเป็นลำตัวหุ้มด้วยผ้าแล้วเขียนชื่อไว้บนอกเช่น Lady Eleanor หรือ Duchess Mary หุ่นพวกนี้ถูกเก็บไว้ในห้องทำงานของช่างเท่านั้นเพราะมันถือว่าเป็นตัวแทนของเจ้าของร่างเลยทีเดียวแต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นพอเข้าสู่ยุคที่แฟชั่นเริ่มกลายเป็นธุรกิจจริงจังเมืองใหญ่ๆอย่างปารีสลอนดอนหรือเวียนนาเริ่มมีร้านขายเสื้อผ้าสำเร็จรูปคนขายอยากโชว์ของอยากให้คนผ่านไปมาหยุดดูเลยเอาหุ่นพวกนี้มาวางไว้หน้าร้านแต่มันไม่เหมือนทุกวันนี้นะตอนนั้นหุ่นทำจากไม้หรือพวกกระดาษเปเปอร์มาเช่หน้าตาแข็งๆเหมือนหุ่นไม้ในพิพิธภัณฑ์ไม่มีตาไม่มีปากแต่แค่นั้นก็เรียกว่าทันสมัยสุดๆแล้วในยุคนั้นคำว่าเมนิคินก็มาจากภาษาดัตช์แปลว่าคนตัวเล็กฟังดูน่ารักแต่ในสายตาคนยุคนั้นมันคือของประหลาดที่เหมือนคนเกินไปบางคนถึงกับกลัวการเดินผ่านหน้าร้านในตอนกลางคืนเพราะแสงไฟลอดผ่านหน้ากระจกแล้วตกกระทบหน้าหุ่นพอดีเลยทำให้มันเหมือนหันมามองแล้วรู้ไหมครับว่าใครเป็นคนทำให้หุ่นกลายเป็นของที่มีชีวิตจริงๆคำตอบคือคนปารีสในศตวรรษที่19ปารีสคือเมืองหลวงแห่งแฟชั่นทุกห้างทุกร้านแข่งกันโชว์ความหรูหราและมีร้านหนึ่งว่ากันว่าอยู่ในย่านบูเลวาร์ดเกิดไอเดียขึ้นมาว่าถ้าเราใช้คนจริงมายืนแทนหุ่นล่ะพวกเขาเลยจ้างสาวๆตัวจริงมายืนหน้าร้านใส่ชุดใหม่ล่าสุดยิ้มบ้างหันบ้างเปลี่ยนท่าทางบ้างคนเดินผ่านก็หยุดมองทันทีเพราะมันเหมือนหุ่นแต่หายใจได้ภาพนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรารู้จักในชื่อว่าแฟชั่นโชว์หลังจากนั้นช่างทำหุ่นก็เริ่มคิดใหม่เราจะทำให้หุ่นเหมือนคนจริงๆให้ได้โดยไม่ต้องจ้างคนจริงพวกเขาเริ่มใช้ขี้ผึ้งหล่อใบหน้าใส่ลูกตาแก้วจริงๆและผมจากคนจริงๆบางตัวสวยขนาดที่คนมุงดูทั้งวันแต่ก็มีอีกหลายคนเริ่มรู้สึกว่ามันน่ากลัวเกินไปเพราะมันเหมือนศพที่ยังยืนอยู่พูดถึงเรื่องนี้มันมีตำนานเล่าในปารีสช่วงปลายศตวรรษที่19ว่ามีร้านหนึ่งใช้หญิงสาวที่เสียชีวิตมาทำเป็นหุ่นโชว์เสื้อจริงๆโดยเคลือบด้วยขี้ผึ้งบางๆให้คงรูปไว้แน่นอนไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้แต่มันทำให้เกิดข่าวลือว่าบางหุ่นในร้านนั้นมีวิญญาณอยู่ข้างในคนเฝ้าร้านถึงกับเล่าว่าบางคืนได้ยินเสียงเท้าเบาๆเดินอยู่ในห้องทั้งที่ร้านปิดแล้วกลับมาที่เรื่องของเรากันต่อเมื่อโลกเข้าสู่ศตวรรษที่20หุ่นก็กลายเป็นของธรรมดาที่ขาดไม่ได้ในวงการแฟชั่นดีไซเนอร์ระดับตำนานอย่างโคโค่ชาแนลหรือดิออร์ใช้หุ่นในการสร้างชุดใหม่ๆแต่สิ่งที่เปลี่ยนคือรูปร่างของหุ่นเพราะหุ่นไม่ได้แค่โชว์เสื้อมันสะท้อนอุดมคติของร่างกายผู้หญิงในแต่ละยุคด้วยยุคปี1920หุ่นผอมเพรียวทรงตรงไม่มีเอวเพราะค่านิยมตอนนั้นคือสาวทันสมัยที่ไม่ต้องมีรูปร่างอ่อนแอนพอมาถึงยุค1950หุ่นกลับมามีเอวคอดหน้าอกชัดเพราะโลกอยากเห็นผู้หญิงในอุดมคติแบบมาริลีนมอนโรพอถึงยุค1990หุ่นกลับมาผอมอีกครั้งเหมือนซูเปอร์โมเดลสรุปคือหุ่นไม่เคยเป็นแค่พลาสติกหรือไม้มันคือกระจกที่สะท้อนว่าสังคมอยากให้ผู้หญิงเป็นแบบไหนในแต่ละยุคต่างหากแต่ปัจจุบันนี้หุ่นไม่ได้หยุดอยู่แค่ในโลกจริงอีกต่อไปมันกลายเป็นโมเดลดิจิตอลในคอมพิวเตอร์แบรนด์แฟชั่นใหญ่ๆใช้หุ่นเสมือน 3D จำลองร่างคนขึ้นมา
และนี่คือหุ่นรุ่นล่าสุดที่ขยับได้พูดได้และขายของได้แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนวัสดุหรือเปลี่ยนโลกจากของจริงเป็นอยู่ในจอจุดประสงค์ของหุ่นก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยมันยังคงมีไว้เพื่อให้เรามองและอยากเป็นเพียงแต่วันนี้เรามองมันผ่านหน้าจอแทนกระจกและบางทีเราอาจจะไม่ได้แต่งตัวให้หุ่นอีกต่อไปแต่กำลังปล่อยให้หุ่นแต่งตัวให้เราแทน